เฮ้ยใครบอกว่าเกษียณแล้วชีวิตต้องจบบอกเลยว่าป้าแหววคนนี้จะขวางโลกให้ดูป้าอายุ62แล้วนะไม่ได้โม้แต่ก่อนหน้านี้ป้าใช้ชีวิตแบบข้าราชการมา30 ปีเต็มวันนั่งโต๊ะตอกบัตรเข้างาน8 โมงเช้าเลิกงาน5 โมงเย็นวนไปวนมาเหมือนนาฬิกาที่ไม่มีวันหยุดเดินชีวิตอยู่ในกรอบจนป้ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันชีวิตป้าจริงๆเหรอแต่แล้ววันหนึ่งป้าตัดสินใจลาออกโยนกรอบทิ้งไปแล้วไปเจอหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตป้าเลยชื่อว่าหัดขวางโลกบ้างก็ไม่เลวนะ Evil Plan เขียนโดยฮิว แมคคลาวด์ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นอ่านแล้วมันสะกิดใจป้าจนต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างป้าจะบอกอะไรให้ฟังนะชีวิตหน้ามันเหมือนการเดินทางของวิญญาณเกษียณไม่ใช่จุดจบหรอกแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาตัวเองต่างหากป้าตื่นเช้ามาวันแรกหลังลาออกไม่มีนาฬิกามาปลุกไม่มีเจ้านายมาบ่นไม่มีเดดไลน์มาคอยบีบคอมีแค่ป้ากับโลกใบใหญ่ที่รอให้ป้าไปขวางมันลองนึกภาพตามป้าสิวันนั้นที่เธอตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นของเราไม่ใช่ของใครอื่นมันจะเป็นยังไงป้ารู้สึกเหมือนวิญญาณที่หลับมานานมันตื่นขึ้นมาแล้วตะโกนว่าป้าแหววถึงเวลาแล้วนะแต่จะบอกอะไรให้ตอนแรกป้าก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกป้าก็ว่านอนดูซีรีส์ทั้งวันใช้ชีวิตแบบชิลๆไปเลยแต่ผัวป้าดันมาทักว่าแหววถ้าจะขวางโลกเริ่มจากขวางหม้อข้าวในครัวก่อนดีไหมข้าวหมดมา3 วันแล้วป้าฟังแล้วขำกลิ้งเลยโอเคผัวพูดมีเหตุผลขวางโลกต้องเริ่มจากอะไรใกล้ตัวก่อนจริงๆแหละจากวันนั้นป้าก็เริ่มคิดว่าชีวิตนี้เราจะปล่อยให้มันจืดชืดแบบข้าวหมดหม้อไม่ได้แล้วนะที่ป้าชอบในหนังสือของฮิว แมคคลาวด์ก็คือเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้โลกกำหนดชีวิตเรามันจุดอะไรบางอย่างในใจป้าลองนึกตามป้าอีกครั้งสิถ้าวันนี้เธอตื่นมาแล้วบอกตัวเองว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตฉันอีกต่อไปมันจะรู้สึกยังไงป้าจะบอกว่ามันเหมือนมีพลังบางอย่างวิ่งพล่านในตัวเลยล่ะแล้วเธอล่ะเคยรู้สึกว่าชีวิตมันวนลูปอยู่ในกรอบอะไรบ้างไหมลองเล่ามาให้ป้าฟังหน่อยสิว่าอะไรคือกรอบที่เธออยากขวางป้าอยากรู้จริงๆนะหลังจากวันที่ป้าตัดสินใจโยนกรอบชีวิตข้าราชการทิ้งไปป้าก็เริ่มรู้สึกว่าโลกนี้มันกว้างกว่าที่ป้าคิดไว้เยอะเลยนะแล้ววันหนึ่งป้าก็หยิบหนังสือหัดขวางโลกบ้างก็ไม่เลวนะ Evil Plan ของฮิวขึ้นมาอ่านอีกครั้งตอนนั้นป้าสะดุดกับประโยคที่เขียนว่าอย่าปล่อยให้โลกกำหนดชีวิตเราเฮ้ยมันเหมือนมีคนตะโกนใส่หูป้าเลยป้าถามตัวเองว่าที่ผ่านมาป้าทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างวะคำถามนี้มันวนอยู่ในหัวจนป้าต้องนั่งนิ่งๆแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นมะม่วงหลังบ้านยืนต้านลมอยู่เงียบๆป้าคิดว่าถ้าต้นไม้มันยังสู้ได้ป้าจะยอมแพ้ได้ยังไงตอนนั้นป้ารู้สึกเหมือนมีอะไรตื่นขึ้นมาข้างในมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดาแต่มันเหมือนวิญญาณของป้าที่นอนหลับมานานมันลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนว่าเฮ้ยป้าแหววเกิดมาเพื่อมากกว่านี้นะป้าจะบอกว่าทุกคนมีพลังแบบนี้ซ่อนอยู่ในตัวลองหยุดสักนิดแล้วฟังเสียงข้างในใจเธอดูสิมันกำลังพูดอะไรกับเธออยู่บ้างบางทีมันอาจจะกระซิบว่าถึงเวลาของเธอแล้วหรือบางทีมันอาจจะตะโกนดัง
เหมือนที่มันทำกับป้าก็ได้ ป้าจะเล่าให้ฟังว่า วันนั้นป้านั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นจนจบ แล้วป้าก็เริ่มมองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเอง สมัยก่อนป้าเคยฝันอยากเป็นนักร้องนะ ร้องเพลงลูกทุ่งแบบเต็มที่เลย แต่เพื่อนป้าดันบอกว่า แหวว เสียงเธอเหมาะกับไล่หมาแถวบ้านมากกว่านะ ป้าฟังแล้วหัวเราะจนน้ำตาไหล แต่พอกลับมานั่งคิดดีๆ ป้าก็รู้สึกว่า ฝันมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันต้องเป็นของเรา ลองนึกถึงฝันเก่าๆของเธอดูสิ มีอะไรที่เธอเคยอยากทำ แต่ปล่อยให้มันจมไปกับคำพูดของคนอื่นบ้างไหม จากวันนั้น ป้าตัดสินใจว่า จะไม่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามน้ำอีกแล้ว ป้าจะลองทำอะไรที่ป้าอยากทำจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆ ป้าจะบอกว่า การค้นพบพลังในตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนการเดินเข้าไปในป่าที่มืดๆ แต่พอเธอเริ่มก้าวแรก แสงมันจะค่อยๆสว่างขึ้นมาเอง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามป้าดู ถ้าเธอได้ทำอะไรที่ใจเธอเรียกร้องจริงๆสักครั้ง เธอจะรู้สึกยังไง ป้ารู้สึกเหมือนตัวเองมีปีกเลยล่ะ ไม่ได้บินได้จริงๆหรอกนะ แต่ใจมันเบาขึ้นเยอะ แล้วป้าก็เริ่มถามตัวเองว่า อะไรที่ป้าอยากลอง แต่ไม่เคยกล้า คำตอบมันผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อยากเปิดร้านกาแฟ อยากปลูกผัก อยากเขียนอะไรสักอย่างให้คนได้อ่าน ป้าจะบอกว่า พลังมันไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มันมาจากข้างในนี่แหละ ลองถามตัวเองดูสิ ว่ามีอะไรที่เธออยากลอง แต่ยังกลัวๆอยู่บ้าง บางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขวางโลกแบบเธอก็ได้ ป้าจะเล่าต่อว่า วันนั้นป้าตัดสินใจหยิบปากกามาจดไอเดียลงสมุดเก่าๆเล่มหนึ่ง ป้าเขียนไปหัวเราะไป เพราะบางอย่างมันดูบ้าๆ เช่น อยากลองเต้นกลางตลาด แต่ป้าคิดว่า ถ้าจะขวางโลก มันต้องเริ่มจากอะไรที่บ้าพอตัวแหละ ฮิวเขียนไว้ในหนังสือว่า จงทำอะไรที่ทำให้โลกต้องหันมามอง ป้าก็เลยคิดว่า โอเค ป้าจะลองดูสักตั้ง แล้วเธอล่ะ เคยคิดอยากทำอะไรบ้าบ้างไหม ลองเล่าให้ป้าฟังหน่อยสิ ป้าจะบอกว่า การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไป บางทีมันเริ่มจากอะไรเล็กๆ แค่ก้าวแรกที่เรากล้าทำ ป้าจำได้ว่า วันนั้นป้าลุกไปรดน้ำต้นไม้หลังบ้าน แล้วบอกตัวเองว่า แหวววันนี้แค่เริ่มจากตรงนี้ก็พอ แต่พลังมันค่อยๆโตขึ้นมาเอง ลองนึกภาพตัวเธอในตอนนี้สิ ถ้าเธอกล้าทำอะไรสักอย่างที่ใจอยากทำ มันจะพาเธอไปไหน ป้าจะบอกว่า มันเหมือนเมล็ดที่ป้าปลูกวันนั้นแหละ ตอนแรกมันแค่ต้นอ่อน แต่ถ้าเธอดูแลมันดีๆ มันจะโตจนเธอตกใจเลยล่ะ แล้วเธอเคยมีฝันที่คนอื่นหัวเราะใส่ไหม หรือมีอะไรที่เธออยากลอง แต่ยังไม่กล้าเริ่ม ลองเม้นต์มาให้ป้าอ่านหน่อย ป้าอยากรู้จริงๆ ว่าเธอมีอะไรซ่อนอยู่ในใจบ้าง ป้าจะได้ช่วยเชียร์ หลังจากที่ป้าค้นพบพลังในตัวเองแล้ว ป้าก็คิดว่า จะมัวนั่งฝันไปทำไมวะ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ป้าตัดสินใจเริ่มจากสิ่งที่ป้าอยากลองมานานแต่ไม่เคยกล้า อย่างแรกเลยคือเปิดร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้าน ป้าจะเล่าให้ฟังว่า ป้าไม่เคยชงกาแฟมาก่อนในชีวิตเลย รู้แค่ว่าต้องเอาเมล็ดกาแฟมาใส่น้ำร้อนแล้วคนๆ ป้าซื้อหม้อต้มเก่าๆจากตลาดมา20 บาท แล้วลองชงดู วันแรกที่ตั้งโต๊ะขาย ลูกค้าคนแรกเดินมาถามว่า ป้าแหวว นี่กาแฟหรือน้ำเปล่าคะ ป้าขำจนน้ำตาไหล บอกไปว่า
ลองชิมใหม่สิ คราวนี้ป้าใส่น้ำตาลแล้ว มันอาจจะไม่ใช่กาแฟที่อร่อยที่สุดในโลก แต่ป้ารู้สึกว่า นี่แหละ ชีวิตที่ป้าอยากลองใช้ ป้าจะบอกว่า ทุกครั้งที่ป้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ มันเหมือนมีพลังบางอย่างจากฟ้าส่งลงมาเติมเต็มใจ ป้าไม่ได้พูดเกินจริงนะ การได้ตื่นเช้ามาเปิดเตา ฟังเสียงน้ำเดือดปุดๆ แล้วกลิ่นกาแฟลอยมาแต่จมูก มันทำให้ป้ารู้สึกว่า ชีวิตนี้มันมีค่ามากกว่าที่ป้าคิด ลองนึกภาพตัวเองในตอนนี้ดูสิ ถ้าเธอได้ทำอะไรที่ทำให้ตื่นเต้นทุกวัน เธอจะรู้สึกยังไง ป้ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนกที่เพิ่งบินออกจากกรง ไม่ใช่แค่ป้าแหววที่เคยตื่นเช้ามานั่งโต๊ะทำงานเดิมๆอีกต่อไป แล้วป้าก็ไม่หยุดแค่ร้านกาแฟ ป้าลองปลูกผักออร์แกนิกด้วย ป้าจะเล่าให้ฟังว่า ป้าไม่รู้เรื่องการปลูกผักเลยสักนิด ไปซื้อเมล็ดผักกาดจากร้านแถวบ้านมา10 บาท แล้วเอามาโรยๆในสวนหลังบ้าน ป้าคิดว่า ถ้าจะขวางโลก ต้องทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองหน่อย ผ่านไป2 เดือน ผักกาดของป้าโตจนเพื่อนบ้านเดินมาถามว่า ป้าแหววใส่อะไรให้มันงามขนาดนี้ ป้าตอบไปแบบขำๆว่า ใส่ใจป้าล้วนๆ จริงๆก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ด้วยแหละ แต่ป้าคิดว่า การได้เห็นผักโตจากมือตัวเอง มันเหมือนป้าได้สร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเลย ป้าจะเล่าต่อว่า อีกอย่างที่ป้าลองคือเขียนบล็อก ป้าจะบอกว่า ป้าไม่เคยแตะคอมพิวเตอร์มาก่อนเลย สมัยทำงานใช้แต่ปากกากับสมุด ป้าต้องรบกวนหลานสาวให้มาสอน ป้ากดปุ่มนี้สิ เขียนเสร็จกดเซฟตรงนี้ วันแรกที่ป้าเขียนเรื่อง ชีวิตป้าหลังเกษียณ มีคนเข้ามาอ่านแค่5 คน แต่ป้าดีใจจนนอนไม่หลับทั้งคืน ลองนึกภาพตัวเองในอีก5 ปีข้างหน้าดูสิ ถ้าเธอเริ่มทำอะไรที่อยากทำตั้งแต่วันนี้ มันจะพาเธอไปถึงไหน ป้าจะบอกว่า มันเหมือนป้าปลูกต้นไม้เล็กๆไว้ต้นหนึ่ง แล้วมันค่อยๆโตขึ้นจนป้าต้องทึ่ง ป้าคิดว่า การลงมือทำนี่แหละที่ทำให้ชีวิตมันมีชีวิตชีวา ทุกเช้าที่ป้าตื่นมา ป้าไม่รู้สึกว่า วันนี้ต้องทนอีกวัน แต่ป้ารู้สึกว่า วันนี้จะลองอะไรดีวะ ลองถามตัวเองดูสิ ถ้าเธอได้ตื่นมาแล้วเจออะไรที่ทำให้ยิ้มได้ทุกวัน มันจะเป็นอะไร ของป้าคือกลิ่นกาแฟตอนเช้ากับการได้เห็นผักในสวนโตขึ้นเรื่อยๆ ป้าจะบอกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องทำอะไรใหม่ๆ แต่เป็นเรื่องของการได้เป็นตัวเองแบบที่อยากเป็น อย่างที่ฮิวเขียนไว้ใน หัดขวางโลกบ้างก็ไม่เลวนะอีวินแพลน ว่าจงทำอะไรที่เป็นของเธอเอง ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งป้าลองทำอะไรที่บ้าที่สุดในชีวิต ป้าตั้งโต๊ะกาแฟแล้วร้องเพลงลูกทุ่งไปด้วย เสียงป้ามันไม่ได้เพราะหรอกนะ แต่ป้าร้องดังจนเด็กแถวบ้านมามุงดูเต็มไปหมด ป้าบอกไปว่า มานั่งกินกาแฟฟรีเดี๋ยวป้าร้องให้ฟังอีกเพลง สุดท้ายเด็กๆขำกันลั่นบ้าน ป้าคิดว่า ถ้าการขวางโลกมันสนุกแบบนี้ ป้าจะทำไปเรื่อยๆเลยล่ะ ลองนึกถึงอะไรที่เธออยากลองทำแบบบ้าๆดูสิ มันอาจจะเป็นการเต้นกลางถนน หรือทำอะไรที่คนอื่นต้องหันมามองก็ได้ ป้าจะบอกว่า การลองอะไรใหม่ๆ มันไม่ต้องเก่งตั้งแต่แรก ป้าชงกาแฟหกใส่ตัวเองวันละหลายรอบ ผักบางต้นก็เหี่ยวตาย แต่ทุกครั้งที่ป้าลงมือ ป้ามีความสุข ลองนึกถึงอะไรที่เธออยากลองดูสิ อาจจะเป็นการวาดรูป ทำขนม หรืออะไรที่เธอเคยคิดว่า มันยากเกินไป ถ้าให้เธอเริ่มอะไรใหม่วันนี้ เธอจะลองอะไร บอกป้ามา ป้าจะช่วยเชียร์
ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งป้าลองทำกาแฟสูตรใหม่ ป้าใส่ขิงลงไปด้วย คิดว่าเดี๋ยวจะได้ทั้งหอมทั้งเผ็ด ลูกค้าคนแรกที่ชิมถึงกับไอโขลก ป้าถามว่า เป็นไงบ้าง เขาตอบว่า ป้านี่กาแฟหรือยาดมคะ ป้าขำจนท้องแข็ง แต่ป้าก็ไม่ยอมแพ้ ป้าคิดว่า ถ้าจะขวางโลก ต้องกล้าผิดพลาดบ้าง ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่เธอทำอะไรแล้วพลาดดูสิ เธอรู้สึกยังไง ป้าจะบอกว่า ทุกความผิดพลาดมันคือครูที่ดีเลยนะ ป้าจะบอกว่า การลงมือทำมันเหมือนการเดินทางที่ไม่มีจุดจบ ทุกวันป้าตื่นมาด้วยคำถามว่า วันนี้จะขวางอะไรดี บางวันป้าลองทำขนมปังขายคู่กาแฟ บางวันป้าลองเขียนเรื่องสั้นลงบล็อก ลองนึกภาพตัวเองในตอนนี้สิ ถ้าเธอได้ลองทำอะไรที่ใจอยากทำทุกวัน ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปยังไง ป้าจะบอกว่า ของป้ามันเปลี่ยนจากชีวิตที่น่าเบื่อ กลายเป็นชีวิตที่ป้าอยากตื่นมาสู้กับมันทุกวัน แล้วเธอล่ะ ถ้าให้เธอเริ่มอะไรใหม่วันนี้ เธอจะลองอะไร ลองบอกป้ามา ป้าจะช่วยส่งพลังให้ ป้าจะเล่าให้ฟังว่า การขวางโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ หลังจากที่ป้าเปิดร้านกาแฟ ปลูกผัก เขียนบล็อกไปได้สักพัก ชีวิตป้าก็เจอปัญหาเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เริ่มจากร้านกาแฟก่อนเลย เดือนแรกป้าขายได้วันละ5 แก้ว เดือนที่2เหลือ3 แก้ว เดือนที่3ขาดทุนจนป้าต้องเอาเงินเก็บออกมาโปะ ป้าจะบอกว่า ตอนนั้นป้านั่งมองหม้อต้มกาแฟแล้วคิดว่า หรือป้าจะแพ้โลกแล้ววะ แต่ป้าก็นึกถึงที่ฮิ้วเขียนไว้ว่า ยิ่งโลกขวางเรายิ่งต้องขวางกลับ ป้าตัดสินใจว่า ไม่ยอมแพ้แน่ ป้าจะบอกว่า ทุกอุปสรรคมันเหมือนบททดสอบของใจ ป้าคิดว่า ชีวิตนี้มันสั้น ถ้าจะล้ม ต้องล้มให้สวย วันนั้นป้านั่งคุยกับตัวเองเงียบๆ รู้สึกเหมือนมีพลังจากข้างในบอกว่า แหววสู้ต่อไปนะ ป้าจะถามเธอหน่อย ลองฟังเสียงในใจเธอดูสิ ตอนที่เจออะไรยากๆ มันกลัว หรือมันกำลังบอกให้เธอสู้ต่อ ป้ารู้สึกว่า พลังนั้นมันเหมือนลมที่พัดผ่านต้นไม้ มันอาจจะทำให้กิ่งสั่น แต่รากมันยังแข็งแรงอยู่ แล้วป้าก็เจอปัญหาเพิ่มอีก เพื่อนบ้านเริ่มนินทาว่า ป้าแหววบ้านแล้ว เกษียณแล้วไม่พัก ไปทำอะไรไม่รู้ ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งป้าได้ยินเขาคุยกันหลังรั้ว ป้าจะบอกว่า ตอนแรกป้าก็โมโหนะ แต่ป้ากลับไปอ่านหนังสือของฮิว แล้วเจอประโยคที่ว่า คนที่ขวางโลกมักถูกมองว่าแปลก ป้าคิดว่า ถ้าคนจะนินทา ก็ช่างเขา ป้าจะทำของป้าต่อ ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่เธอถูกคนมองแปลกๆดูสิ เธอรู้สึกยังไง ป้าจะบอกว่า ป้าตัดสินใจหัวเราะใส่คำนินทา แล้วเดินไปชงกาแฟต่อ ป้าจะเล่าต่อว่า ผักในสวนป้าก็เจอศัตรู วันหนึ่งฝนตกหนักจนผักกาดจมน้ำตายไปครึ่งแปลง ป้าจะบอกว่า ตอนนั้นป้านั่งมองสวนแล้วอยากร้องไห้ แต่ป้ากลับบอกตัวเองว่า แหววฝนมันล้างผักให้ฟรี เริ่มใหม่ก็ได้ ป้าคิดว่า ชีวิตมันเหมือนผักนั่นแหละ บางวันแดดดี บางวันฝนตก ลองนึกภาพตัวเองในวันที่ทุกอย่างพังดูสิ เธอจะบอกอะไรกับตัวเอง ป้าจะบอกว่า ป้าบอกตัวเองว่า ล้มแล้วลุกใหม่ โลกยังทำอะไรป้าไม่ได้หรอก ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งร้านกาแฟเจ๊งหนักจนป้าต้องปิดร้าน ป้าจะบอกว่า
ป้านั่งมองโต๊ะว่างๆแล้วรู้สึกเหมือนใจมันหนักแต่ผัวป้ามาแตะไหล่ป้าบอกว่าแหววอย่างน้อยเราก็มีกาแฟกินฟรีแถมบ้านป้าขำจนน้ำตาไหลบอกไปว่าดีละขอแก้วใหญ่ๆหน่อยป้าคิดว่าความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบแต่มันเป็นแค่โค้งหนึ่งบนถนนลองนึกถึงวันที่เธอเจออะไรหนักๆดูสิมีใครหรืออะไรที่ทำให้เธอยิ้มได้บ้างไหมป้าจะบอกว่าของป้าคือผัวป้ากับมุกตลกของเขาป้าจะบอกว่าการขวางโลกมันต้องใช้พลังเยอะวันที่ผักตายร้านเจ๊งป้าคิดว่าหรือป้าจะยอมแพ้ดีแต่ป้ากลับรู้สึกว่าทุกครั้งที่ป้าล้มมันมีอะไรในใจบอกว่าลุกขึ้นมาใหม่สิป้าจะถามเธอหน่อยถ้าเธอเจอวันที่ทุกอย่างดูมืดไปหมดเธอจะหาแสงจากไหนป้าจะบอกว่าป้าหาแสงจากความเชื่อว่าชีวิตนี้มันยังไม่จบแค่นี้ป้าจะเล่าต่อว่าวันหนึ่งป้าลองเริ่มใหม่ป้าเอาเงินที่เหลือไปซื้อเมล็ดผักใหม่เริ่มปลูกอีกครั้งป้าจะบอกว่าคราวนี้ป้าฉลาดขึ้นรู้ว่าต้องขุดร่องน้ำไม่ให้ท่วมแล้วป้าก็ลองชงกาแฟสูตรใหม่ใส่นมกับน้ำตาลนิดๆลูกค้าคนแรกที่กลับมาบอกว่าป้าคราวนี้อร่อยแล้วป้าดีใจจนอยากเต้นลองนึกภาพตัวเองในวันที่ลุกขึ้นจากความล้มเหลวดูสิมันจะรู้สึกยังไงป้าจะบอกว่ามันเหมือนป้าได้เกิดใหม่เลยล่ะป้าจะบอกว่าทุกอุปสรรคมันสอนอะไรป้าบางอย่างการขวางโลกมันไม่ใช่แค่การทำอะไรใหม่ๆแต่เป็นการไม่ยอมให้โลกมาบดขยี้ใจเราลองถามตัวเองดูสิอะไรที่เคยทำให้เธออยากยอมแพ้ป้าจะบอกว่าของป้าคือวันที่ร้านเจ๊งแต่ป้ากลับพบว่าความล้มเหลวมันทำให้ป้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วเธอล่ะเคยเจออะไรที่ทำให้อยากถอยไหมเล่าให้ป้าฟังหน่อยป้าจะส่งพลังให้ป้าจะบอกว่าการเดินทางของป้ามันเหมือนหนังสั้นที่ป้าเป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงเองจากวันที่ป้าตัดสินใจทิ้งกรอบชีวิตข้าราชการมาค้นพบพลังในตัวเองลองทำสิ่งใหม่ๆจนเจออุปสรรคที่เกือบทำให้ป้าถอยป้าค้นพบว่าการขวางโลกมันไม่ใช่การไปต่อสู้กับใครที่ไหนแต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากกรงที่เราขังตัวเองไว้ป้าจะเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ป้าลงมือทำอะไรไม่ว่าจะชงกาแฟหกปลูกผักตายหรือเขียนบล็อกที่คนอ่านแค่5 คนป้ามีความสุขเพราะมันเป็นชีวิตที่ป้าเลือกเองป้าจะบอกว่าชีวิตนี้มันสั้นนักอย่าปล่อยให้วิญญาณของเราต้องรอไปชาติหน้าเลยป้าคิดว่าทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเหมือนเมล็ดที่รอวันแตกหน่อลองนึกภาพตัวเองในตอนนี้ดูสิถ้าเธอปล่อยให้เมล็ดในใจเธองอกขึ้นมามันจะโตเป็นอะไรป้าจะบอกว่าของป้ามันโตเป็นร้านกาแฟเล็กๆเป็นผักในสวนหลังบ้านและเป็นเรื่องเล่าที่ป้าอยากให้คนได้ยินป้ามาขอบคุณฮิวแม็กคลาวที่เขียนหัดขวางโลกบ้างก็ไม่เลวนะอีวินแพลนและสำนักพิมพ์วีดเลิร์นที่เอามาให้ป้าอ่านเพราะถ้าไม่มีหนังสือเล่มนั้นป้าคงยังนั่งตอกบัตรไปวันๆป้าจะเล่าต่อว่าทุกวันนี้ป้าตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกว่าวันนี้จะขวางอะไรดีบางวันป้าลองทำกาแฟสูตรใหม่บางวันป้าลองเขียนเรื่องตลกลงบล็อกป้าจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่การทำอะไรใหม่ๆแต่มันเป็นการบอกโลกว่าป้ามีชีวิตอยู่นะลองถามตัวเองวันนี้ดูสิอะไรคือสิ่งที่เธอจะขวางเพื่อให้ชีวิตมันเป็นของเธอจริงๆป้าจะบอกว่า
มันอาจจะเป็นการลุกขึ้นมาทำอะไรที่เธอกลัว หรือแค่บอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาบงการฉันอีกแล้ว ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งป้าลองนั่งมองผักในสวน แล้วคิดว่า ชีวิตมันเหมือนผักนี่แหละ บางวันแดดดี บางวันฝนตก แต่ถ้าเราดูแลมันดี มันก็โตได้ ป้าจะบอกว่า การขวางโลกมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกครั้งที่ป้าล้มแล้วลุกขึ้นมา ป้ามีความสุขที่ได้สู้ ลองนึกภาพตัวเองในวันที่ทุกอย่างดูยากดูสิ เธอจะหาแรงจากไหน ป้าจะบอกว่า ป้าหาแรงจากความเชื่อว่า ชีวิตนี้มันยังมีอะไรให้ป้าลองอีกเยอะ ป้าจะบอกว่า ถ้าขวางโลกแล้วเหนื่อย ก็พักกินกาแฟก่อน อย่าให้โลกมันชนะง่ายๆ ป้าจะเล่าต่อว่า วันหนึ่งผัวป้ามาบอกว่า แหววถ้าจะขวางโลกต่อ ทำกาแฟให้ฉันกินด้วยนะ ป้าขำจนท้องแข็ง บอกไปว่า ได้เลย แต่คราวนี้ใส่นมด้วย อย่าโทษป้าถ้าอ้วน ป้าคิดว่า การมีคนข้างๆที่คอยขำด้วยกัน มันทำให้การขวางโลกสนุกขึ้นเยอะ ลองนึกถึงคนที่ทำให้เธอยิ้มได้ดูสิ เขาคือพลังของเธอหรือเปล่า ป้าจะบอกว่า ทุกอย่างที่ป้าทำมันไม่สมบูรณ์แบบหรอก ร้านกาแฟป้าก็เคยเจ๊ง ผักก็เคยตาย แต่ป้าคิดว่า ความไม่สมบูรณ์นี่แหละที่ทำให้ชีวิตมันจริง ลองนึกถึงความผิดพลาดครั้งสุดท้ายของเธอดูสิ มันสอนอะไรเธอบ้าง ป้าจะบอกว่า ของป้ามันสอนว่า ล้มได้ แต่ต้องลุกใหม่ แล้วเธอล่ะ อะไรที่เธออยากลุกขึ้นมาลองใหม่ ป้าจะทิ้งท้ายว่า ชีวิตนี้มันคือการเดินทางที่เธอต้องกำหนดเอง ป้าจะถามเธอครั้งสุดท้าย ถ้าเธอได้ขวางโลกแบบป้าแหวว เธอจะเริ่มจากอะไร ลองนึกภาพตัวเองในวันพรุ่งนี้ดูสิ วันที่เธอตื่นมาแล้วบอกว่า วันนี้เป็นของฉัน มันจะรู้สึกยังไง ป้าจะบอกว่า ป้ารู้สึกแบบนั้นทุกวัน และป้าอยากให้เธอรู้สึกแบบนั้นด้วย ถ้าชอบเรื่องของป้า กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาขวางโลกด้วยกัน แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องป้านะ ป้าจะเล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ให้ฟังอีกเยอะเลย